รถจากกรุงเทพมาก็ประมาณ60กว่ากิโลนะคะก็จะมาถึงที่วัดชัยวัฒนารามกันนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะว่าวัดมีอะไรสวยงามให้เราได้ดูกันบ้างเราก็